คำว่าสมาธิฟังดูเหมือนเป็นเรื่องทางศาสนา แต่แท้จริงแล้วมันคือศาสตร์ของการฝึกจิตให้มั่นคง เหมือนการออกกำลังให้กล้ามเนื้อของสมองแข็งแรง มีพลังและใช้อย่างรู้เท่าทัน 1. ในทางพุทธศาสนา สมาธิหมายถึงความตั้งมั่นของใจ ไม่ใช่การบังคับใจให้นิ่ง แต่คือการฝึกสติเพิ่มพลังสติให้เร็วเพื่อรู้ทันจิต รู้ว่าใจเรากำลังคิดอะไร อยู่ตรงไหน และพาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะได้เสมอ สมาธิจึงไม่ใช่เรื่องลึกลับ ไม่ต้องเข้าป่า ไม่ต้องหนีโลก เพียงแค่เรารู้จักอยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบันขณะอย่างรู้ตัว ทุกครั้งที่เรามีสติรู้สึกตัว นั่นคือสมาธิเริ่มต้นแล้ว ในพุทธธรรม สมาธิเป็นหนึ่งในองค์ของมรรค8คือหนทางสู่ความหลุดพ้น แต่ในโลกสมัยใหม่ วิทยาศาสตร์ก็เริ่มเข้าใจสิ่งนี้ในเชิงประจักษ์ นักประสาทวิทยาค้นพบว่า เมื่อคนเรานั่งสมาธิเป็นประจำ สมองส่วนที่เกี่ยวกับความสงบ ความสุข และการตัดสินใจจะหนาแน่นขึ้น ขณะที่สมองส่วนที่เกี่ยวกับความเครียด ความกลัว และความว้าวุ่นจะลดการทำงานลง 2. ถ้าเรามองในเชิงวิทยาศาสตร์ สมาธิทำหน้าที่เหมือนเครื่องมือปรับจิต จิตของเราพระพุทธเจ้าตรัสว่าจะวอกแวกเหมือนลิงกระโดดจากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้นหนึ่งคิดเรื่องอดีตกังวลเรื่องอนาคตไม่อยู่กับปัจจุบันการนั่งสมาธิคือการฝึกให้ลิงตัวนั้นนั่งลงพอเราฝึกบ่อยๆลิงก็เริ่มเชื่องและจิตก็เริ่มนิ่งนักวิทยาศาสตร์ด้านสมองยืนยันว่าเพียงแค่เราฝึกวันละ10 ถึง 15 นาทีสมองจะเริ่มปรับวงจรใหม่เพิ่มพื้นที่ในส่วนที่ควบคุมอารมณ์และสมาธิผลลัพธ์คือเราเครียดน้อยลงมีความสุขมากขึ้นและที่สำคัญเราเริ่มมองโลกอย่างรู้เท่าทันมากขึ้น 3. พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าสมาธิเป็นเหตุให้เกิดปัญญาเมื่อจิตตั้งมั่นความคิดก็ใสความรู้ก็ชัดเหมือนน้ำในบ่อที่สงบเราจะเห็นเงาได้ชัดเจนแต่ถ้าน้ำขุ่นจากความฟุ้งซ่านเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยสมาธิไม่ใช่แค่ทำให้เราสงบแต่ทำให้เรามีพลังแห่งการรู้ทันความคิดรู้ทันความรู้สึกรู้ทันอารมณ์พอรู้ทันความโกรธความกลัวความทุกข์ก็คลายตัวลงโดยไม่ต้องหนีนี่คือวิทยาศาสตร์แห่งจิตที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบมาก่อนนักวิทยาศาสตร์หลายพันปีเพียงแต่สมัยนั้นท่านใช้การปฏิบัติเป็นห้องทดลองใช้จิตของตนเองเป็นกล้องจุลทรรศน์และผลลัพธ์ที่ท่านพบคือความสงบความรู้แจ้งและอิสรภาพในใจ 4. หลายคนเข้าใจผิดว่าสมาธิคือการไม่คิดอะไรเลยแท้จริงแล้วสมาธิคือการรู้ว่าคิดอะไรอยู่โดยไม่ถูกความคิดพาไปเป็นภาวะของจิตผู้รู้มากกว่าจิตผู้หลงเราสามารถฝึกได้ง่ายๆแค่หลับตาสูดลมหายใจเข้ารู้ว่ากำลังหายใจเข้าผ่อนลมหายใจออกรู้ว่ากำลังหายใจออกเมื่อจิตเผลอคิดไปเรื่องอื่นก็เพียงรู้แล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจอีกครั้งนี่คือการฝึกกล้ามเนื้อสมองให้แข็งแรง